จอดข้างทางมันมีข้าจอดโอ้มาถึงขนาดนี้แล้วไปด้วยโอ้เสาไฟฟ้าใส่ได้ ไปมาได้ละ ได้อยู่ ได้อยู่ฝั่งคอยเต้นเนอร์เลี้ยวซ้ายเนอะเลี้ยวซ้ายเนอะโอ้ลูกเห็บไปลูกเห็บเงาโอ้น้ำท่วมเชียงรายแล้วเบ้ยเชียงรายน้ำท่วมโอ้โหน้ำท่วมเชียงรายครับน้ำท่วมเชียงราย ตอนนี้เก่งล้อรถเครื่องโอ้เจอพายุอารมณ์ระวังกิ่งไม้นะกิ่งไม้โอ้ เป็นเข้าป่า เอาละเอาโอเคละโอ้โหเจอลูกเห็บไปกินไม่แกนมาเล่นหรอก มันตกไปหน้ารถเหมือนข้าวตอกแตกแบบที่ เขาต่อขั้ว ข้าวตอกคั่ว โอ้ โอ้แม่สลัดใบวะโอ้น้ำท่วม สุมาลีน้ำท่วมสุมาลีกำลังนั่งรถอยู่ แล้วเราต้องรอป่ะ ล้อไฟแดงก่อน โอ้อันนี้อ้วนอย่างไร โอ้ เข้ามาเทปกัน น้ำท่วมว่ะ โอ้ ขอห้าถุงขยะ เออ ตัวละบอกครับพอละมันให้อย่ายุบละ โอ้ยน้ำท่วมว่ะ ต้นละพายุจะเข้าเลยไม่รู้นี่ก็เปียกหมด เชียงใหม่มีสักเม็ด ที่คุณตา มีเขาบอกว่ากำลังยุบอ่ะ ดู โอ้ ก็มันบอกว่าตอนเจ้าไฟฟ้าเขาจะเป็นตึ้งแต่มันจะไม่โอ้นะน้ำท่วม น้ำท่วมครับน้ำท่วม เดี๋ยวนี้เขา หอพักเราเป็นไงบ้าง เราเป็นยังไงบ้าง ไอ้ยังเหี้ยท่านไอ้ยังเหี้ยท่านเดี๋ยวพอกันเด้อ เข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวต้อง โอ้ประตูเล็ก อย่างนี้ ม้วนประตูเล็ก ตัวเล็กเลยอ่ะ ประตูเล็กนี่รุดออกมาได้ยัง กระเบื้องบนหายเลย โอ้ สำรวจหอพักเขาก่อนเป็นยังห้องก็ ประตูเล็กของใครอ่ะ ของเนี่ย บ้านข้างๆอ่ะ เนี่ยเพราะมันซุดมาอยู่